สวัสดีค่ะทุกท่านพราวพันธ์ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนากรกฎนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยคนลัคนากรกฎก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราได้ผ่อนคลายนะความเครียดความกังวลต่างๆเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราได้แก้ปัญหาหรือมันมีการเริ่มต้นที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะที่ผ่านมาคุณมีความเหนื่อยนะคุณต้องเดินทางคุณต้องใช้ความคิดนะคะคุณต้องรับผิดชอบนะคะหรือคุณจะต้องแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือแม้กระทั่งทุ่มเทนะคะแรงกายแรงใจนะคะคุณมีความเหนื่อยนะแต่ตอนนี้เหมือนว่าคุณได้ผ่อนคลายนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นนะคะในเรื่องการงานเนี่ยก็ถือว่าบางท่านนะคะมีความรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันประสบความสำเร็จแต่มันแลกมากับความเหนื่อยนะความทุ่มเทนะคะแต่มันก็เป็นผลที่ได้รับเนี่ยมันคุ้มค่านะบางท่านเนี่ยการงานของคุณได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่มันก็เป็นผลมาจากการที่คุณทุ่มเทนะแต่บางท่านก็ไม่ไหวนะมีความรู้สึกได้ว่าคุณจะต้องมีความรับผิดชอบยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะ ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะบางท่านก็อาจจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนไปทำธุรกิจที่ตัวเองรักนะก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งนะที่น่าสนใจนะในช่วงหลังวันที่ 15 มิถุนายนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมเนี่ยมันมีทั้งด้านดีนะแล้วก็ด้านลบนั่นหมายความว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จนะมันต้องแลกมากับความเหนื่อยยากมันต้องแลกมากับสุขภาพนะที่บางท่านเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะ หลายๆท่านเลยนะคะที่ต้องการเปลี่ยนจากเป็นทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนในองค์กรก็อาจจะอยากจะทำธุรกิจที่เป็นนายของตัวเองแต่มันมีสิ่งหนึ่งหรือปัจจัยที่อยู่รอบด้านของเรานะเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอนาคตเนี่ยธุรกิจที่เราทำอยู่มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะเพราะว่าถ้าเราดูจากภาพรวมเนี่ยการงานของคุณนะมันต้องใช้ความคิดนะ หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นนั่นหมายความว่าในช่วงนี้ต่อให้คุณประสบความสำเร็จอนาคตคุณก็อาจจะต้องทุ่มเทให้มากขึ้นการที่เราจะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จนะคะหรือยืนยาวถาวรเนี่ยมันยากนะแต่การที่เราจะประสบความสำเร็จนะจากคนไม่มีมาเป็นคนที่มีนะคะคุณสามารถทำได้แต่การที่เราจะคงความสำเร็จหรือความมั่นคงให้ยืนยาวถาวรมันยากนะ กับเศรษฐกิจในช่วงนี้ดังนั้นถึงบอกว่าการที่เราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยนั่นหมายความว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากเหมือนกันนะคุณจะต้องมองภาพรวมด้วยในเรื่องการงานเนี่ยไม่ได้น่าห่วงนะแต่ถ้าสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคุณจะต้องมองหลายๆด้านนะคะแต่เรื่องการเงินเนี่ยคุณมีรายได้ที่ดีเข้ามาอยู่แล้วนะมีการเงินที่ดีแต่อย่างที่บอกคนลัคนากรกฎเนี่ยต่อให้คุณประสบความสำเร็จคุณจะนึกถึงคนในครอบครัวคุณจะนึกถึงคนที่คุณรักนะถ้าคุณโชคดีนะคะคนรอบตัวคุณเข้าใจในความเป็นตัวตนของคุณหรือไม่ได้ฟุ้งเฟ้อหรือทะเยอทะยานชีวิตของคุณจะมีความสุขนะ แต่โดยปกติแล้วคนลัคนากรกฎเนี่ยเป็นคนที่อยากเห็นคนในครอบครัวมีความสุขมีความสบายนะบางครั้งคุณก็ทุ่มเทนะคุณก็พยายามที่จะทำงานหนักทำธุรกิจให้มันมีผลกำไรที่ดีมันก็แลกมากับสุขภาพของคุณนะคะเรื่องการงานการเงินเนี่ยไม่ได้น่าห่วงในช่วง2 อาทิตย์นะแต่อย่างที่บอกการที่เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะอยากเห็นคนอื่นมีความสุขหรือมีความสบายแล้วเราทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขานะคะและแลกมากับสุขภาพของเรานะคะดังนั้นก็ขอให้คุณนึกถึงตัวคุณเองบ้างนะรักตัวคุณเองบ้างนะคะการเงินเนี่ยอย่างที่บอกมันจะหมดไปกับคนรอบข้างนะคะแต่มันไม่ได้หมายความไม่เหลือเก็บเลยมันมีเหลือนะคะหรือรายได้ของคุณมากกว่ารายจ่ายเพียงแต่ว่าในอนาคตเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ในด้านความรักก็เช่นกันนะคะก็จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักเป็นความรักที่เริ่มต้นจากการอบรมก็ได้นะคะหรือมีการเข้าสังคมใหม่ๆแล้วก็มีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะแต่คนลัคนากรกฎนะคะในช่วงเนี้ยอย่างที่บอกว่าบางครั้งนะคะการที่เราเหนื่อยนะคะอ่อนล้า หรือมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะทำให้คนรักหรือคนที่เราเพิ่งเริ่มต้นทำความรู้จักเข้าใจเราผิดหรือมองเราในอีกแง่หนึ่งนะคะซึ่งโดยปกติแล้วคนลัคนากรกฎเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถบุคลิกดีนะคะคุณเป็นคนเก่งนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มารวมเป็นคนลัคนากรกฎเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแต่อย่างที่บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำเนี่ย ขอให้คุณรักตัวเองบ้าง ถ้าการที่เรามองแต่คนอื่นนะคะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นหรือเกรงใจคนอื่นบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราพบเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างหรือการพูดจานะคะกับคนที่เราเพิ่งเริ่มต้นทำความรู้จักนะคะเขาอาจจะมองเราอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งโดยปกติแล้วคนลัคนากรกฎเป็นคนที่น่ารักเป็นคนใจดีนะคะใจเย็นนะคะไม่ได้เป็นคนที่หงุดหงิดง่ายนะคะหรือใจร้อนแต่เนื่องจาก การที่เราทำงานเหนื่อยเพื่อคนอื่นนะคะและทำให้มีปัญหาด้านสุขภาพก็อาจจะทำให้เราหงุดหงิดนะคะดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ตอนนี้ขอให้รักตัวเองนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มันพอประมาณอย่าทุ่มเทเกินไปจนลืมรักษาสุขภาพหรือรักตัวเองนะคะในกรณีที่คุณโสดนะคะหรือแต่งงานแล้วมีคนรักหรือมีสามีหรือภรรยาแล้วโอกาสที่จะมีปัญหาด้านความไม่เข้าใจกันมีถ้าในกรณีที่คุณเก็บนะคะความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างไว้ในใจหรือเราอาจจะมีความทุกข์ใจความกังวลใจอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากบอกให้คนรักเราทราบนะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาถึงความไม่เข้าใจกันนะคะก็ขอให้เปิดอกคุยกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้นนะคะเป็นผลดีแต่เชื่อมั่นนะคนลัคนากรกฎทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนะคะคุณมีความตั้งใจคุณมีความสามารถนะและคุณทำเพื่อครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำงานนะคะทำธุรกิจนะคะด้วยความรอบคอบนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะมันจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองคุณและครอบครัวจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุขปราศจากความทุกข์มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงมีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคนมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตามีความพยายามมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีพลังของความเป็นนักสู้พบเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตสมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ